มีเมนูนะครับรับรองว่าไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยเห็นที่ไหนนะฮะนั่นก็คือเมนูเขาเรียกว่าอะไรนะครับเมนูอะไรนะราเมงไก่ย่างราเมงไก่ย่าง ราเมงชีสไก่ย่างเราชั้นบนใช้ชั้นบนเอาไก่เข้าไปอบก่อนเลยนะฮะไก่เข้าไปอบใช้เตาเขาเรียกว่าเตาเลยนะฮะเตาอเนกประสงค์นะครับเตาอบอเนกประสงค์ครับเราตั้งไว้ที่มาสุกๆเลยกันประมาณ20 นาทีนะครับโอเคติดตามขั้นตอนต่อไปครับพักมัน